คุณกำลังยืนอยู่ในลานบ้านท่ามกลางแดดจ้าอันเงียบสงบท้องฟ้าสีครามไร้เมฆหมอกอากาศเย็นสบายในฤดูหนาวที่กำลังจะผ่านไปคุณกำลังทำสบู่ในสวนอย่างเพลิดเพลินแต่แล้วจู่ๆท้องฟ้ากลับมอบฝันร้ายที่คุณไม่มีวันลืมมันไม่ใช่หิมะมันไม่ใช่สายฝนหยดก้อนเนื้อสีแดงฉานจำนวนมหาศาลตกลงมารอบตัวคุณสแปลชทั่วพื้นดินคุณคิดว่าโลกกำลังจะแตกสลายใช่ไหมนี่คือเรื่องจริงในประวัติศาสตร์วันที่ 3 มีนาคม ปี 1876 ที่ฟาร์มตระกูลคราวช์ในรัฐเคนทักกี้แมรี่คราวช์กำลังต้มไขมันทำสบู่ในสวนหลานชายของเธอตะโกนขึ้นมาว่ายายครับหิมะกำลังตกแต่หิมะชิ้นนั้นกลับเป็นก้อนเนื้อสดๆขนาด2 นิ้วคูณ 2 นิ้วตกลงมาเป็นหาฝนกลิ่นคาวคลุ้งมันคลุมพื้นที่กว้างเท่าสนามฟุตบอลร่วงหล่นลงมาจากท้องฟ้าที่เคลียร์ใสสะอาดเนื้อพวกนี้ไม่ได้ถูกหั่นอย่างประณีตมันมีรอยฉีกขาดเหมือนโดนถึงและกระชากอย่างรุนแรงความตื่นตระหนกเข้าครอบงำจิตใจของเธอทันทีแมรี่รีบคว้ามือหลานชายแล้ววิ่งหนีเข้าบ้านสุดชีวิตเธอมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความหวาดกลัวจิตใจของเธอเตลิดไปไกลเกินกว่าจะควบคุมเธอคิดว่าสามีและลูกชายที่เดินทางไปต่างเมืองถูกลมพายุพัดร่างจนแหลกเป็นชิ้นๆและเศษซากกำลังถูกพัดกลับมาหาเธอมันคือฝันร้ายที่ตกค้างมาจาก American Civil War เพราะพื้นที่แห่งนี้เคยเป็นสมรภูมิรบอันหนองเลือดเมื่อ 12 ปีก่อนแต่เมื่อพายุเหนือสงบลงอย่างรวดเร็วสิ่งที่เหลืออยู่คือความสับสนของคนทั้งเมืองที่พากันมามุงดูข่าวลือแพร่กระจายไปทั่วประเทศอย่างรวดเร็วหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทมส์พาดหัวข่าวใหญ่โตจนคนแตกตื่นผู้คนนับร้อยหลั่งไหลมาที่ฟาร์มเพื่อดูสิ่งมหัศจรรย์บางคนเก็บเศษเนื้อใส่ขวดโหลเพื่อเป็นของที่ระลึกมีความกล้าหาญปนความบ้าบิ่นเกิดขึ้นในหมู่ชาวบ้านเพื่อนบ้าน2 คนตัดสินใจหยิบเนื้อดิบจากพื้นขึ้นมาเคี้ยวสดๆพวกเขารายงานว่ารสชาติของมันคล้ายมัทเทิลหรือเวนิสันขณะที่พรานป่าท้องถิ่นคนหนึ่งยืนยันว่ามันคือเนื้อหมีแต่โจจอร์แดนพ่อค้าในเมืองกลับบอกว่ามันส่งกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนศพและมีเมือกสีน้ำตาลซึมออกมาหน้าสะอิสะเอียนชายคนหนึ่งในเมืองถึงกับพยายามปรุงเนื้อนี้กินเป็นอาหารเย็นจนครอบครัวต้องช่วยกันจับไว้ไม่ให้กินเนื้อต้องคำสาปถ้าเป็นคุณจะกล้าเอาเนื้อที่ไม่รู้ที่มาจากฟากฟ้าเข้าปากตัวเองไหมเมื่อชาวบ้านหาคำตอบไม่ได้หน้าที่นี้จึงตกเป็นของเหล่านักวิทยาศาสตร์และนักเคมีในยุคนั้นทฤษฎีแรกที่แหวกแนวและหลุดโลกที่สุดถูกเสนอขึ้นมามันถูกเรียกว่าทฤษฎีเนื้ออวกาศนักเขียนอารมณ์ขันบอกว่าเนื้อเหล่านี้อาจจะมาจากสัตว์บนดาวเคราะห์ดวงอื่นที่เกิดระเบิดขึ้นในจักรวาลเศษซากสัตว์ต่างดาวจับตัวกันเป็นก้อนอุกกาบาตเนื้อแล้ววิ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกก่อนตกที่ฟาร์มนี้แต่นักเคมีรู้ดีว่าวัตถุชีวภาพย่อมถูกเผาไหม้จนเป็นข้าวถ่านทันทีที่เสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลกทฤษฎีนี้จึงถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็วทิ้งไว้เพียงเสียงหัวเราะและมุกตลกในหน้าหนังสือพิมพ์3 เดือนต่อมานักเคมีนามว่าลีโอโพลด์ แบรนไดส์ได้นำตัวอย่างเนื้อที่แช่กลีเซอรีนไปวิเคราะห์เขาประกาศต่อสาธารณชนอย่างมั่นใจว่าปริศนาแห่งเคนทักกี้ได้รับการแก้ไขแล้วและมันไม่ใช่เนื้อสัตว์เลยแม้แต่น้อยเขาสันนิษฐานว่ามันคือนอสต็อกซึ่งเป็นสาหร่ายชนิดหนึ่งที่อาศัยอยู่บนพื้นดินสาหร่ายชนิดนี้จะจับตัวเป็นก้อนวุ้นลึกลับและจะขยายตัวพองโตเมื่อได้รับความชื้นจากน้ำฝนแต่ทฤษฎีของแบรนไดส์กลับมีช่องโหว่เพราะในวันเกิดเหตุท้องฟ้าแจ่มใสและไม่มีฝนตกนานหลายวันและนอสต็อกธรรมชาติมักมีสีเขียวหม่นแต่เศษซากที่ตกในวันนั้นกลับเป็นสีแดงฉานเหมือนเลือดและส่งกลิ่นเนื้อเด่นชัดโชคดีที่เรื่องราวไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นตัวอย่างเนื้อถูกส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญเพื่อส่องพิสูจน์ดร. แอลเลน แมคเลน แฮมิลตันบิดาแห่งนิติวิทยาศาสตร์อเมริกาจับมือกับ Professor J.W.S. Arnold พ
วกเขานำเนื้อลึกลับมาส่องใต้กล้องกำลังขยายสูงตัดเนื้อเยื่อดูโครงสร้างระดับเซลล์อย่างละเอียดผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ชุมชนวิทยาศาสตร์ต้องตะลึงเพราะมันคือเนื้อเยื่อของสัตว์ของจริงอย่างไม่ต้องสงสัยชิ้นส่วนที่พบใต้กล้องมีความหลากหลายมากมีทั้งเนื้อเยื่อปอดกล้ามเนื้อลายและกระดูกอ่อนผสมปนเปกันดร.แฮมิลตันระบุว่าโครงสร้างปอดที่พบนั้นคล้ายคลึงกับปอดของม้าหรือไม่ก็ปอดของทารกมนุษย์การค้นพบนี้กลับเพิ่มความสยดสยองและทวีความลึกลับอวัยวะภายในที่หลากหลายหลุดลอยอยู่บนฟ้าได้อย่างไรในที่สุดทฤษฎีที่น่าขยะแขยงแต่สมเหตุสมผลที่สุดก็ถูกเสนอขึ้นมาโดยดร. ลูอิส แคสเทนไบน์นั่นคือทฤษฎีการขย้อนอาหารของฝูงแร้งบินสูงรัฐเคนทักกีเป็นแหล่งอาศัยของฝูงแร้งจำนวนมากพวกมันเป็นสัตว์กินซากที่ชอบรุมถึงอวัยวะภายในของสัตว์ตายตามธรรมชาติแล้วแร้งมีพฤติกรรมป้องกันตัวด้วยการขย้อนอาหารในกระเพาะออกมาเมื่อพวกมันรู้สึกตกใจหรือถูกคุกคามการอ้วกช่วยลดน้ำหนักตัวได้อย่างรวดเร็วทำให้พวกมันสามารถบินร่อนหนีศัตรูขึ้นสู่ที่สูงได้อย่างทันท่วงทีและเมื่อแร้งตัวหนึ่งเริ่มขย้อนอาหารออกมาแร้งตัวอื่นๆในฝูงก็อ้วกตามๆกันเหมือนการหาวของมนุษย์พายุอ้วกแร้งที่ประกอบด้วยเนื้อเยื่อปอดจึงร่วงหล่นลงมาจากฟ้ากระจัดกระจายตามแรงลมคลุมฟาร์มตระกูลคราวช์นี่คือเหตุผลที่ชิ้นเนื้อมีรอยฉีกขาดของฟันแร้งและแช่อยู่ในกรดในกระเพาะจนส่งกลิ่นแปลกประหลาดแร้งสามารถบินร่อนได้สูงถึง 20,000 ฟุตซึ่งสูงเกินกว่าสายตามนุษย์จะสังเกตเห็นได้จากพื้นดินกระแสลมในวันนั้นอาจพัดเศษซากเนื้อที่ถูกขย้อนให้กระจายตัวก่อนจะตกลงมาสั่นประสาทผู้คนเบื้องล่างยังพอดิบพอดีการเวลาผ่านไปกว่า150 ปีปริศนาแห่งเคนทักกียังคงถูกเล่าขานและไม่เคยจางหายไปในปี 2004 Professor Kurt Gold ได้ค้นพบขวดโหลแก้วใบเล็กเก่าแก่ในตู้เก็บของมหาวิทยาลัยภายในขวดมีชิ้นเนื้อสีขาวหม่นถูกแช่รักษาไว้ตั้งแต่ปี 1876 เขาพยายามส่งตรวจ DNA แต่ชิ้นเนื้อเก่าแก่เกินไป Professor Gold ตัดสินใจส่งตัวอย่างน้ำแช่เนื้อไปที่ห้องแลบด้านรสชาติเพื่อวิเคราะห์โมเลกุลรสชาติของมันจากนั้นเขาก็นำ Flavor Profile ที่ได้ไปผลิตเป็นลูกอม Jelly Beans รสชาติพายุเนื้อเคนทักกีคนที่ใจกล้าพอรายงานว่ารสชาติของมันเหมือน raw bacon ผสมกับ strawberry pork chop ความจริงอันสมบูรณ์ของ Kentucky Meat Shower ยังคงถูกฝังแน่นและซ่อนตัวอยู่ใต้หน้าประวัติศาสตร์ที่ไม่เปิดเผยทุกวันนี้ชาวเมืองใน Bath County ยังคงจัดเทศกาลรำลึกเหตุการณ์นี้พร้อมจัดแข่งขันทำแกงชิลลี่เนื้อปริศนาอย่างสนุกสนานเมื่อคุณมองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่สดใสแจ่มฟ้าในวันต่อไปคุณแน่ใจได้อย่างไรว่ามันจะปลอดภัยและไม่มีอะไรตกลงมาบางทีธรรมชาติอาจกำลังเตรียมบทเรียนข่าวเลือดที่คาดไม่ถึงรอคอยที่จะหล่นลงมาใส่หัวของคุณอีกครั้งหนึ่ง